สวัสดีค่ะพบกับประเสริฐศรีอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปดูน้ำค่ะ น้ำลดหรือยังนะคะ ไปชมหลังวันน้ำท่วมนะคะ จะลดไหมไปไปซื้อผ้าค่ะ ไปซื้อผ้าออกจากบ้านค่ะ ออกจากบ้านเราจะพาไปชมว่าน้ำท่วมถนนไหมเขาลดหรือยังนะคะไปกันค่ะออกจากบ้านนะคะ ออกจากบ้านแล้วออกจากบ้านนะคะออกจากหน้าโรงพยาบาลนะคะ หน้าโรงพยาบาลแล้วก็ไป101ค่ะ ไป101ไปดูน้ำในเมืองนะคะ น้ำลดหรือยังนะคะ จะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่น้ำท่วมไปเมื่อวันที่30นะคะ31นะคะอันนี้วันหยุดนะคะ วันหยุดแล้วก็ไปซื้อผ้าด้วยค่ะ ไปซื้อผ้าไปร้านผ้านะคะ ไปร้านผ้าก็จะพาเพื่อนๆไปชมนะคะไปชมนะคะไปเลยค่ะจอดกดตังค์ก่อนนะคะ กดตังค์ก่อนโชเฟอร์จอดนะคะจอดอันนี้ผลไม้ค่ะ ร้านผลไม้แตงโมส้มโอลำไยลำไยนะคะมังคุดมังกรมังคุดละมุดลำไยนะคะแตงโมค่ะตรงนี้แหละค่ะแตงโมส้มกล้วยนะคะอันนี้เราซ้ายไปทางยโสธรก่อนนะคะแล้วก็ไปรอยูเทิร์นนะคะรอยูเทิร์นรถนะคะตรงนี้อันตรายนะคะเพื่อนๆอันตรายเป็นรอยูเทิร์นรถนะคะรถก็มาไวนะคะรถมาไวมากอันนี้สี่แยกไฟแดงนะคะสี่แยกไฟแดงจอดติดไฟแดงนะคะอันนี้เราก็มาจอดกดเงินก่อนค่ะกดตังค์ก่อนนะคะอันนี้สถานีตำรวจนะคะสถานีตำรวจเป็นคิวรถด้วยนะคะคิวรถแล้วก็ขึ้นรถไป101นะคะ101นี่นะคะรถกระป๋องที่เรียกรถกระป๋องนะคะรถมินิบัสนะคะมินิบัสนะคะผ่านร้านเซเว่นเช้าเย็นซื้อกับข้าวนะคะอันนี้มาแล้วค่ะตามถนนนะคะตามถนนมีน้ำไหมนะคะไม่ท่วมนะคะไม่ท่วมนะคะตรงแถวนี้นะคะลำน้ำชีค่ะลำน้ำชีก็น้ำขึ้นสูงค่ะน้ำขึ้นสูงนะคะน้ำขึ้นสูงนะคะเพื่อนๆนี่นะคะอันนี้ท่าสะแบงนะคะท่าสะแบงเป็นตำบลท่าสะแบงนะคะอันนี้เป็นออกมาทางนี้ค่ะเป็นเขตทุ่งเขาหลวงนะคะทุ่งเขาหลวงแล้วก็ทวัดบุรีค่ะทวัดบุรีอำเภอทวัดบุรีนะคะโอ้เยอะเลยค่ะเยอะเลยสองฝากฝั่งนะคะสองฝากฝั่งนะคะโอ้น้ำทั้งนั้นนะคะน้ำทั้งนั้นเลยนาข้าวนะคะเป็นนาข้าวนะคะสองข้างทางนะคะ เ
เป็นอำเภอธวัชบุรีนะคะอำเภอธวัชบุรีตรงนี้นะคะน้ำมาเยอะมากค่ะเยอะมากเขาสร้างถนน4 เลนนะคะสร้างถนน4 เลนนะคะแล้วก็ยกข้ามไปข้ามมานะคะโหอย่างเยอะเลยค่ะอันนี้พามาชมน้ำนะคะน้ำอย่างเยอะนะคะนี่ค่ะน้ำน่าเล่นมากเลยนะคะเล่นเรือนะคะเรือสเก็ตไหมหรือว่าบานาน่าโบ๊ทลึกนะคะลึกนะคะทุ่งนาก็ลึกนะคะบางที่ก็เป็นสระน้ำนะคะสระน้ำบ่อปลานะคะอย่างเยอะเลยนะคะอย่างเยอะเลยค่ะทำถนนด้านซ้ายมือนะคะถนนด้านซ้ายมือนี่เราหันหน้าเข้าไปในเมืองนะคะในเมือง101นะคะอันนี้ก็เยอะเลยค่ะเยอะเลยนี่นะคะโหท่วมนาข้าวนะคะนาข้าวโหอย่างเยอะเลยค่ะอย่างเยอะเลยอย่างเยอะเลยค่ะไม่ท่วมถนนนะคะท่วมนาข้าวแต่ก็แป๊บเดียวนะคะถ้าฝนไม่ตกมาอีกนะคะก็จะลดนะคะน้ำก็จะลดข้าวก็จะงอกงามเขียวขจีนะคะเขียวขจีงอกงามงอกเงยนะคะโอ้อย่างขาวเลยค่ะเป็นทะเลไปเลยค่ะเป็นทะเลค่ะนี่ด้านซ้ายมือนะคะด้านซ้ายมือฝนพายุนะคะฝนพายุนะคะโพดุลค่ะโพดุลโหเยอะเลยมาถึงธวัชบุรีนะคะในตัวอำเภอนะคะตัวอำเภอนะคะติดไฟแดงค่ะไฟแดงธวัชบุรีนะคะธวัชบุรีนะคะก่อนเข้าเมือง101ก็อย่างเยอะเลยค่ะทางธวัชบุรีน้ำนะคะอย่างเยอะเลยนะคะนี่ค่ะเป็นทะเลเลยค่ะเป็นทะเลเลยค่ะก่อนเข้าเมือง101นะคะทางด้านธวัชบุรีนะคะโอ้อันนี้น้ำใสนะคะน้ำใสอย่างลึกเลยนะคะเพื่อนๆน้ำใสน้ำลึกเลยนะคะตรงมุมนี้จะเป็นที่ลุ่มๆนะคะลุ่มๆนะคะด้านปั๊มน้ำมันนะคะน้ำมันท่วมอยู่นะคะบ้านประตูชัยนะคะไฟแดงนะคะตรงบายพาสนะคะอันนี้เขาจะให้ใช้เลนเดียวนะคะให้ใช้รถเลนเดียวนะคะเลนเดียวคือวิ่งทางขวามือนะคะขวามือเพราะว่าด้านซ้ายมือก็จะน้ำท่วมนะคะมีน้ำยังเยอะอยู่นะคะน้ำยังไม่รู้อันนี้ด้านไปพลทองค่ะไปทางพลทองนะคะน้ำเยอะเลยค่ะแยกไปทางอำเภอพลทองนะคะอันนี้เราก็ไปเลนบังคับไปเลนขวานะคะเข้าเลนขวานะคะวิ่งเลนเดียวนะคะวิ่งสวนนะคะด้านซ้ายก็จะเป็นน้ำยังไม่ลดนะคะอันนี้จุดตรงบายพาส
ธวัชบุรีนะคะธวัชบุรีอันนี้เราก็เข้ามาตรงนี้นะคะใช้ด้วยกันนะคะใช้ด้วยกันฝั่งซ้ายน้ำไม่ลดนะคะต่ำนะคะด้านซ้ายมืออันนี้เรามาวิ่งด้านทางขวามือนะคะขวามือทางด้านวัดวิมลนะคะวัดวิมลนะคะแถวบ้านสามแยกนะคะบ้านสามแยกนั้นเขาจะต่ำค่ะมีโรงเรียนสามแยกโพชัยนะคะก็จะน้ำท่วมโรงเรียนค่ะตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆตรงนี้อย่างเยอะเลยค่ะอย่างเยอะนี่นะคะแล้วเราก็ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆเราจะเข้าเมืองนะคะเข้าเมืองนะคะก็จะเป็นจุดแยกซ้ายออกมานะคะตรงด้านหน้านะคะแยกก็จะมาเบี่ยงออกทางซ้ายนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้ตรงนี่นะคะด้านซ้ายมือน้ำเยอะเลยค่ะน้ำท่วมโรงเรียนนะคะโรงเรียนตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นทอสนะคะเป็นแยกตัดใหม่นะคะแยกตัดใหม่ตรงวันที่ท่วมเป็นทะเลเลยค่ะทางตัดใหม่นะคะถนนตัดใหม่นะคะตรงแยกธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะตรงนี้ลดแล้วล่ะค่ะลดแล้วไปได้นะคะไปได้ลดหมดแล้วนะคะแถวนี้นะคะสะดวกแล้วค่ะสะดวกแล้วเข้ามาตรงนี้นะคะอนุบาลเมืองนะคะอนุบาลเมืองนะคะเพื่อนๆซ้ายมือโรงเรียนอนุบาลเมือง101นะคะแล้วเข้ามาริมคลองนะคะริมคลองนะคะริมคลองตรงนี้ก็เป็นท่วมหนักนะคะท่วมหนักอันนี้ก็ลดแล้วค่ะลดไวค่ะลดไววันนี้วันที่1นะคะ1 กยนะคะ1 กันยายนพุทธศักราช2562นะคะวันที่1นะคะเราก็จะไปริมคลองนะคะริมคลองคูเมืองนะคะริมคลองเราก็จะเข้าทางโรงแรมด้านหลังโรงแรม101 ซิตี้นะคะตรงนี้น้ำในคลองก็ลดลงแล้วค่ะเลี้ยวซ้ายนะคะตรงนี้แหละค่ะที่ท่วมนะคะตรงไปก็คือ4 แยก101 พลาซ่านะคะ4 แยก101 พลาซ่านะคะที่มองเห็นนั่นแหละค่ะเป็นด้านซ้ายมือก็ห้างสรรพสินค้านะคะ101 พลาซ่านะคะที่ท่วมกันนะคะที่ท่วมถึงน้ำขึ้นมา1 เมตรนะคะ1 เมตรนะคะตรงนี้นะคะเขากำลัง เก็บกวาดนะคะกำลังเก็บกวาดตากแห้งนะคะตากแห้งนะคะโหอย่างเยอะเลยนะคะตรงนี้นะคะอันนี้คือ4 แยกนะคะที่น้ำท่วมมาขึ้นมาเป็น1 เมตรนะคะตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะเลี้ยวขวานะคะเลี้ยวขวานะคะเลี้ยวขวานะคะเลี้ยวขวาตรงนี้นะคะที่ท่วมตรงนั้นคือศาลเจ้าที่มองไปเห็นด้านซ้ายมือนะคะถนนตรงไปนะคะตรงนี้ก็ท่วมนะคะท่วม1 เมตรนะคะ1 เมตรเราก็จะไปขวามือนะคะแล้วก็มาจอดตรงนี้ละค่ะตรงนี้ละค่ะตรงนี้ก็ท่วมนะคะเพื่อนๆตรงนี้ท่วมค่ะสูงก็ท่วมนะคะเป็นร้านขายผ้านะคะร้านขายผ้า
ผ้ายังอยู่นะคะผ้ายังอยู่เราจะมาซื้อผ้านะคะเราก็เก็บกวาดนะคะเก็บกวาดเช็ดถูนะคะเก็บกวาดเช็ดถูเริ่มทำงานแล้วนะคะตอนนี้เรามาก็เช้านะคะเช้าสายเติบนะคะ9 โมง 10 โมงนะคะนี่นะคะเราก็มาเดินดูผ้านะคะเดินดูผ้าแล้วก็สั่งเขาตัดผ้านะคะก็ขนขึ้นไปไว้ข้างบนนะคะขนของหนีน้ำนะคะขึ้นไปไว้ข้างบนเจอแล้วค่ะผ้าลูกไม้นะคะผ้าลูกไม้ผ้าอัดกาวนะคะหาดูได้นะคะได้กำลังช่วงจะรอเขาตัดผ้านะคะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะเดินดูไปเรื่อยๆว่าเขาเก็บผ้าขึ้นไปไว้ข้างบนนะคะระหว่างรอนะคะระหว่างรอตัดผ้าเขาทำความสะอาดไวนะคะมีพนักงานเยอะนะคะพนักงานเยอะนะคะอันนี้ร้านติดกันก็ท่วมเหมือนกันค่ะท่วมแล้วก็ทำความสะอาดนะคะเราก็ออกมาค่ะออกมาจากไปสวนนะคะไปบึงนะคะบึงพลานชัยนะคะบึงพลานชัยไปดูตรงนี้นะคะอันนี้เป็นสี่แยกหลังร้อยเอ็ดพลาซ่านะคะเราก็ตรงไปนะคะตรงไปก็จะมองเห็นก็เป็นบึงนะคะบึงตรงไปก็คือถนนสุริยเดชบำรุงนะคะที่น้ำท่วมเยอะๆเลยนะคะแถวนี้นะคะด้านหน้าก็บึงพลานชัยนะคะที่มองเห็นนะคะขวามือก็วิทยาลัยเทคนิคนะคะซ้ายมือก็ไปรษณีย์นะคะไปรษณีย์แล้วก็สถานีตำรวจแล้วก็ธนาคารออมสินนะคะอันนี้ด้านขวามือก็จะบึงพลานชัยนะคะบึงพลานชัยน้ำลดหมดแล้วค่ะน้ำลดหมดแล้วตรงนี้แหละค่ะที่เป็นทะเลนะคะประตูสาเกตนะคะแล้วก็โบสถ์นะคะหอโบสถ์นะคะอันนี้ลดแล้วนะคะเกลี้ยงเลยค่ะไหลลงบึงหมดแล้วนะคะไหลลงบึงหมดแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะพาไปดูถนนเทวาภิบาลนะคะอันนี้คือถนนเทวาภิบาลนะคะที่น้ำท่วมสูงนะคะน้ำท่วมสูงนะคะน้ำท่วมทั้งคืนทั้งวันนะคะเพื่อนๆมาชมนะคะมาชมหลังน้ำลดนะคะหลังน้ำลดเป็นยังไงนะคะก็เป็นแบบนี้นะคะเก็บกวาดปิดร้านปิดรวงนะคะช่วยกันเป็นวันอาทิตย์นะคะถนนสุริยเดชบำรุงนะคะเส้นนี้นะคะไฟแดงเยอะมากนะคะไฟแดงแล้วก็วนกลับมานะคะวนกลับมาที่ถนนสุริยเดชบำรุงแล้วก็มาถนนเทวาภิบาลนะคะอันนี้มาถนนกลับมาบ้านเรานะคะเทคนิคนะคะวิทยาลัยเทคนิคแล้วก็โรงเรียนรบนะคะอันนี้นะคะออกมาอนุบาลเมืองนะคะออกมานะคะถนนขรุขระนะคะถนนขรุขระเราได้ผ้ามาเลยนะคะผ้า
ผ้าก็ไม่ใส่ถุงนะคะ เพราะหาถุงไม่เจอน้ำท่วมสงสัยถุงหายนะคะ มาตรงบายพาสทวัดบุรีนะคะ ตรงนี้มุมตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้ท่วมขังนะคะ ท่วมขังค่ะที่เข้าเบี่ยงต้องมาเบี่ยงใช้เส้นทางเดียวกันนะคะ อันนี้บายพาสทวัดบุรีนะคะบายพาสทวัดบุรีนะคะแล้วตรงนี้ปั๊มน้ำมันนะคะปั๊มน้ำมันบ้านประตูชัยนะคะท่วมขังค่ะยังท่วมอยู่นะคะ ตรงด้านหน้ายังไม่ไหลไปไหนเลยนะคะขังอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปเข้าห้องน้ำนะคะเพื่อนๆเข้าห้องน้ำกาแฟไหมหรือว่าจะไม่กาแฟไหมไม่เอาเด็กๆไปเข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็เติมน้ำมันไหมเติมน้ำมันไหมเราก็ไม่เติมนะคะเราก็วนกลับออกมานะคะกินอะไรไหมไม่กินนะคะกดตังค์ไหมกดเงินไหมไม่กดนะคะเพราะว่ากดแล้วนะคะเราก็ออกไปนะคะกลับบ้านเรานะคะกลับบ้านเราก็ตรงนี้ก็ยังท่วมอยู่นะคะก็ยังมีน้ำขังอยู่นะคะน้ำขังบ้านประตูชัยนะคะบ้านประตูชัยเป็นที่ลุ่มนะคะลุ่มเป็นมันต่ำนะคะมันยังท่วมอยู่เลยนะคะแล้วก็มองทางนี้นะคะเป็นทะเลนะคะทะเลเลยค่ะแต่น้ำใสนะคะน้ำใสน่าจะพายเรือสนุกนะคะเด็กๆบอกพายเรือสนุกแต่ก็น่ากลัวนะคะน่ากลัวน้ำเยอะจริงๆเลยค่ะน้ำเยอะจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆน้ำเยอะนะคะนี่คือเป็นอำเภอทวัดบุรีนะคะอำเภอทวัดบุรีกลับออกมานะคะเราจะกลับบ้านเรานะคะกลับเสรภูมินะคะกลับเสรภูมินี่คือโอ้โหอย่างเยอะนะถนนก็ไม่ทำงานนะคะเพราะว่าฝนมันมาอย่างแรงเลยนะคะฝนมาจากแรงฝนมาอย่างแห้งเลยค่ะอีกด้านนี้นะคะด้านนี้นะคะสองฝากฝั่งนะคะสองฝากฝั่งถนน4 เลนนะคะกำลังสร้างนะคะกำลังสร้างก็จะเป็นน้ำชีนะคะเราก็จะผ่านน้ำชีนะคะลำน้ำชีนะคะคือถ้าผ่านลำน้ำชีก็จะถึงบ้านเราแล้วนะคะเราก็จะถ่ายไปนะคะเพื่อนๆอันนี้ลำน้ำชีนะคะลำน้ำชีก็เยอะค่ะน้ำเยอะน้ำลายค่ะน้ำลายป้อมตำรวจนะคะแล้วเราก็จะกลับบ้านเรานะคะกลับบ้านเรานะคะเราข้ามลำชีมาก็จะเป็นเสรภูมิแล้วค่ะอันนี้ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่รับชมนะคะขอบคุณโชเฟอร์ด้วยนะคะขอบคุณโชเฟอร์ด้วยขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะถึงบ้านเราแล้วนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ